วัสดีครับมาต่อกันในส่วนที่2ของบทที่9นั่นก็คือ Tips and Tricks ในการใช้ AI สำหรับงานสุขภาพมาดูกันเลยดีกว่าอันที่1ที่ต้องขอย้ำอีกทีนึงและเป็นสิ่งที่ผมใช้เองอย่างที่บอกครับว่าถ้าเราจะใช้คนคนหนึ่งหรือว่าใช้คนจริงบางครั้งสั่งครั้งเดียวไม่ได้เรามีการวางแผนสั่งงานเป็นขั้นเป็นตอนเขาเรียกว่า Layer Prompting นะครับก็คือบางครั้งอย่าถามในพร้อมเดียวเราเริ่มจากถามก่อนเลยว่าให้สร้างข้อมูลหรือว่าสรุปข้อมูลมาเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นอันนี้อันที่1เขาทำมาแล้วก็ follow up ต่อด้วยกันที่บอกว่าสรุปมาแล้วทำจากตรงนี้ให้เป็นการวิเคราะห์อย่างไรต่อหรือว่าเอาไปใช้อะไรต่อก็เป็นขั้นที่2เห็นไหมฮะเราแบ่งเหมือนกับว่าเป็นกิจกรรมย่อยๆจากอันที่1ทำอันนี้ก่อนทำมาแล้วพอใจไปอันที่2อันที่2ทำอันนี้พอใจอันที่3สมมติถ้าเป็นตัวผมก็คือบอกว่าผมขอให้ generate เป็นตัว coding ได้ไหมเห็นไหมฮะเราทำเป็นขั้นเป็นตอนออกมาเสมือนหนึ่งเป็นรูปกรวยที่ว่าเราแคบลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้สิ่งที่เราต้องการที่สุดท้ายสายสุขภาพก็หนีไม่พ้นบอกว่าแปลความอย่างไรตรงนี้ย่อยลงมาแต่ในทางกลับกันสมมุติว่าเราทำทุกอย่างเลยนะครับตรงนี้แบบเป็นก้อนเดียวใส่พร้อมยาวๆถามว่าลองนึกถึงคนจริงเราสั่งพร้อมยาวๆสั่งการทีเดียวยาวๆให้นักศึกษาของเราแล้วว่าผู้ร่วมงานเขามีสิทธิ์หลุดไหมมีสิทธิ์ครับผมเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรมที่ซับซ้อนเราแบ่งขั้นเป็นตอนครับผมเอาจากง่ายกลางยากแล้วก็สรุปรวมทีเดียวผมว่าอันนี้ได้ผลที่สุดลองดูแล้วกันครับ Tips and Trick อันที่2ที่อยากจะแนะนำก็คือว่าเราต้องมีพร้อมที่เราใช้บ่อยๆอย่างที่บอกครับว่าเราอาจจะพึ่งพา Gems ก็ได้หรือว่าถ้าเราบอกว่าเราทำไม่ค่อยถนัดสำหรับ Gems เราก็มีการเซฟพร้อมต่างๆเก็บไว้โดยที่เราก็อาจจะแบ่งหัวเรื่องเป็นถ้าเป็น Research Template ก็ประมาณนี้เลยบอกว่าให้ทำตัวเป็น Reviewer ให้หน่อยแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถ้าเป็นแนวแบบ teaching template ก็คือสร้างclinical realistic case บอกว่าสร้างเคสที่เหมือนจริงให้หน่อยแล้วก็ใช้พร้อมนี้ทำต่อแล้วก็เปลี่ยนจาก nursing student เป็นอะไรล่ะเป็น pharmacy student med student หลายๆอย่างแล้วก็ใช้ template นี้สร้างต่อได้ coding template clinical template เหล่านี้มันก็เป็นไฟล์ text ง่ายๆเราเซฟไว้ใน Word document เซฟในมือถือเรายังได้เลยครับก็ถือว่าจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่แล้วก็มันมีพร้อมที่เราใช้ประจำอยู่แล้วเซฟเก็บไว้เลยครับผมว่าได้ใช้ประโยชน์แน่นอน Tips and Trick อันที่3ก็คือว่าเราไม่ใช้เป็นแค่เครื่องมือค้นหาคือหลายๆคนจะใช้ ChatGPT เป็นตัวหาข้อมูลเป็นเสมือน Google แบบอัปเกรดจริงๆอยากจะให้เปลี่ยนวิธีคิดเราให้เขาเป็นคู่คิดซะมากกว่าแทนที่ว่าเราจะถามคำถามเขาตรงๆใช่ไหมล่ะเราเริ่มจากคำถามที่ท้าทายสมมุติฐานท้าทายความคิดแลกเปลี่ยนความคิดตรงนี้ดีกว่าแล้วก็สิ่งที่เหนือกว่าการค้นหาข้อมูลทั่วไปก็คือเราถามเป็นจุดอ่อนจุดแข็งคำแนะนำหรือว่าหาแหล่งที่มาแบบชัดเจนได้ตรงนี้เปลี่ยนวิธีคิดครับผมแล้วเราก็จะได้ใช้พวก ChatGPT หรือว่า Gemini ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นมาดูในส่วนที่4ครับแบ่งปัน workflow การทำงานจริงด้วย AI ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะก้าวไปสู่อนาคตที่กำลังจะมาถึงก็ได้อันนี้ก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่ทางเภสัชกรรมนะครับก็หยิบยกตัวอย่างในเรื่องของการพยาบาลผู้ป่วยมาให้ดูด้วยในสถานการณ์จริงในอนาคตที่อาจจะถึงนี้ก็คือว่าพยาบาลอาจจะต้องมีการประเมินผู้ป่วยอันนี้เรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เราต้องเข้าไปหาผู้ป่วยประเมินผู้ป่วยประเมินอะไรบ้างล่ะภาวะการใช้ยาสัญญาณชีพแล้วก็อื่นๆตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสรุปข้อมูลอย่างรวดเร็วที่เป็นข้อมูลที่ไม่มีชื่อผู้ป่วยนะเราอาจใช้อะไรล่ะ ChatGPT อธิบายให้ความรู้เบื้องต้นที่ต้องเลือกภาษาให้เหมาะสมใช้โน้ตบุ๊ก LM ในการที่จะสรุปเอกสารทำสื่อหรือว่าเป็นเอกสารประกอบความเข้าใจเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยรายนั้นๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็3ก็คือตรงนี้อนาคตผมคิดว่าทุกโรงพยาบาลก็ต้องมีการเทรน AI ของตัวเองเป็นเหมือนเอเจนต์ในโรงพยาบาลตรงนี้ก็สามารถที่จะลองปรึกษาข้อมูลในโรงพยาบาลแล้วก็ให้ความรู้ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นอาจจะเป็นแชทบอทก็ได้หลังจากนั้นมีการปรึกษาให้ความรู้รับข้อมูลจากแชทบอทเราก็ใช้การบันทึกข้อมูลหลายแขนงในโรงพยาบาลจากพยาบาลนี่แหละว่าบันทึกไปแล้วการพยาบาลเป็นอย่างไรแดชบอร์ดผู้ป่วยคนไหนเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ดูติดตามการบริหารยาว่าคนไหนพลาดโดสไหนอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าแล้วก็ติดตามผู้ป่วยอาจจะผ่านทางอุปกรณ์สื่อสารหรือว่าเครื่องมือติดตามที่เดี๋ยวนี้ก็ราคาถูกลงนั่นเองสุดท้ายตรงนี้แหละครับที่ความเป็นมนุษย์หรือผู้วิจัยทางคลินิกหรือว่าพยาบาล
จะมาช่วยในการตัดสินใจว่าจากที่ดูทั้งหมดที่ AI สรุปมาหรือว่าเราไปประเมินจริงอะไรใช้อย่างไรแล้วต้องทำอย่างไรต่อตรงนี้เป็นแก่นสำคัญที่สุดที่ถ้ามนุษย์ยังมีวิจารณญาณแล้วก็ยังมีทักษะตรงนี้ AI แทนที่ไม่ได้ซึ่งท้ายที่สุดหลังจากที่มีการรับข้อมูลจาก AI ใช้มนุษย์วิจารณญาณตรงนี้ผลลัพธ์มันก็ต้องดีขึ้นแน่นอนเพราะว่ามีการประเมินหลากหลายรูปแบบแล้วก็กลั่นกรองทบทวนมากขึ้นลองดูครับว่าอันนี้จะเป็นจริงหรือเปล่าในอนาคต Workflow อันที่2ที่คิดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็แบ่งปันก็คือในฝ่ายที่เป็นนักเทคนิคการแพทย์หรือว่านักวิจัยทางคลินิกบางทีในห้องปฏิบัติการเนี่ยมันมีหลายรูปแบบใช่ไหมล่ะการส่งสิ่งส่งตรวจควบคุมคุณภาพหรือว่าอื่นๆหรือแม้กระทั่งการตีความผลข้อมูลใน lab ตรงนี้ดีมากเลยเพราะว่าบางทีเราไม่มีคนที่ว่าอยู่ในเวรเดียวกันเราก็อาจจะลองถาม AI ในการที่จะลองดูแปลข้อมูลเบื้องต้นด้วยว่าจากผลที่ได้มาตรงนี้ผลเลือดผลปัสสาวะมันแปลความอย่างไรได้บ้างหรือว่ามีอะไรที่ตกหล่นขาดเหลือไปบ้างหรือเปล่าก็ให้ ChatGPT สรุปให้หรือในอนาคตก็อาจจะมี AI ที่เป็นตัว Laboratory Assistant ตรงนี้เข้ามาช่วยตีความเบื้องต้นเป็นการกรองเบื้องต้นก่อนที่จะถึงมือของนักเทคนิคการแพทย์ก็ได้แล้วก็พอได้จาก ChatGPT สรุปเบื้องต้น AI Assistant ตรงนี้ก็อาจจะสรุปข้อมูลเบื้องต้นเป็น SOP เป็นอื่นๆแล้วก็ส่งประมวลย้อนกลับไปแล้วก็ให้ลำดับถัดไปที่เขาจะมาใช้ข้อมูลตรงนี้ก็ได้เหมือนกันซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าฝั่ง lab เนี่ยในอนาคตน่าจะสนุกมากขึ้นแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่า lab หลายๆอย่างมันต้องมีการรายงานผลเป็นตัวดิจิตอลอยู่แล้วซึ่งตรงนี้แหละครับที่บทบาทของ AI แล้วก็เทคโนโลยีตรงนี้จะเข้ามาผสมผสานกันได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้อนาคตของสายเทคนิคการแพทย์หรือว่าสาย lab ก็น่าจะต้องปรับตัวกันมากขึ้นเหมือนกันแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามสาย lab ตรงนี้เนี่ยแล้วนักเทคนิคการแพทย์ก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลขั้นสุดท้ายทุกอย่างที่รวบรวมมาไม่ต่างจากฝั่งของพยาบาลในการที่จะใช้วิจารณญาณแล้วก็ปรึกษากับทีมผู้เชี่ยวชาญด้วยกันก่อนที่จะยืนยันความถูกต้องว่าถูกต้องจริงหรือเปล่าเชื่อมโยงกันจริงหรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่ได้มานี่ตรงกันไหมกับลักษณะของสิ่งส่งตรวจหรือว่าผลที่ได้มาคือถ้าเกิดว่าบางทีมันมีอาการหลอนของ AI หรือว่าไม่จริงอย่างน้อยมนุษย์ก็ยังเป็นตัวกลั่นกรองขั้นตอนสุดท้ายได้แล้วก็พอกลั่นกรองขั้นสุดท้ายแล้วยืนยันผลก็ส่งผลออกไปได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นถูกต้องมากขึ้นเพราะว่ามีความทบทวนแล้วก็กลั่นกรองมาแล้ว 2-3 รอบจากทั้ง AI ผสมกับมนุษย์แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ออกมานี่แหละครับคือ workflow ที่อยากจะมาแนะนำจบกันมาแล้วครับสำหรับบทที่ 9 บทนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าสรุปรวบยอดแล้วก็เอาประสบการณ์การใช้จริงมาแบ่งปันกันบทหน้าจะเป็นบทสุดท้ายแล้วนะครับก็คือการบูรณาการ AI ในการทำงานจริงและการเรียนรู้ตลอดชีวิตแล้วเจอกันใหม่ครับ